งานบ้านกกอกตามที่เรามองแบบไม่มีอวยใครแล้วเอาผลงานที่ผ่านมาอัจฉริยะกำลังหาความจริงทุกอย่างเพื่อให้สังคมส่วนใหญ่ได้รับรู้ทีมงานบ้านกกอกกำลังหาความชอบธรรมในโลกโซเชียลเท่านั้นก็เลยสร้างความชอบธรรมทุกอย่างขึ้นมาอย่างมโนอย่างเช่นมีข่าวจังหวัดมุกดาหารจะให้กรมทางหลวงมาดูแลพญานาคนี่แหละคือการมโนหาความชอบธรรมทางโลกโซเชียลไปอ่านป้ายที่ป่าไม้อมติประกาศที่ป่าไม้ไม่มีใครมายุ่งที่ป่าสงวนที่ถูกบุกรุกนี่แหละคือตัวอย่างหาความชอบธรรมทางโลกโซเชียลเท่านั้นก็ตั้งหลักดีๆจะเอาชนะในโลกโซเชียลอย่างเดียวไม่ใช่การแก้ปัญหาคดีความที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องส่วนคดีทำร้ายผู้สื่อข่าวกับการเปลี่ยนแปลงของรายการข่าวช่องอมรินทร์รายการทุบโต๊ะข่าวซึ่งมีพุทธอภิวันเป็นผู้ประกาศข่าวคือช่องที่อวยลุงมาแบบสุดโต่งมาตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มคดีของน้องชมพู่มาจนคนรู้จักลุงพลป้าแตนมาจนทุกวันนี้ช่องนี้แหละที่มาทำข่าวคดีน้องชมพู่แล้วมาทำให้คนรู้จักลุงกับป้ากันทั้งประเทศมีข่าวลุงกับป้าชั่วโมงกว่าๆทุกวันนานหลายเดือนการขอโทษหลังจากเกิดเหตุเป็นการขอโทษแบบแท้ๆที่คนไทยได้ฟังได้ยินมานี่อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ข่าวช่องอมรินทร์เสนอข่าวไม่อวยลุงอีกแล้วยิ่งยูทูบเบอร์หรือเพจ FC พากันโจมตีช่องอมรินทร์ก็จะไม่เป็นผลดีกับคดีทำร้ายร่างกายพยายามชิงทรัพย์ไมโครโฟนถือว่าเป็นอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพของผู้สื่อข่าวคดีมันไม่ได้มีโทษร้ายแรงอะไรสุดท้ายศาลให้ไกล่เกลี่ยเสียค่าปรับทุกอย่างเพื่อจะให้ชนะในกระแสโลกโซเชียลแต่ไม่ได้เป็นผลดีกับโลกความเป็นจริงที่ต้องต่อสู้คดีในชั้นศาลตอนนี้พุทธอภิวันมีลุงเพิ่มก็คือลุงอัจฉริยะความคืบหน้าล่าสุดทนายนิทัศน์ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจทนายนิทัศน์โดยมีใจความว่าไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือว่าร้องไห้ทนายเคยเตือนไว้แล้วว่าอย่าสร้างปัญหาเพิ่มเงินทองให้เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับครอบครัวแต่ผลที่ทนายเตือน FC บางคนเลยมาถล่มทนายแบบขาดสติทำให้ทนายเบื่อหน่ายไม่อยากจะช่วยเหลือและแนะนำอะไรอีก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมามีแต่ข่าวไร้สาระเรื่ององค์พระพุทธชินราชแต่กลายเป็นการสร้างเรตติ้งจนดังเกือบทุกวันทั้งที่การสร้างองค์พระหรือการนำองค์พระมาประดิษฐานไว้จะถูกต้องหรือไม่อย่างไรก็เป็นเรื่องเล็กน้อยไม่มีความผิดตามกฎหมายแต่กลายเป็นว่าจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ไม่รู้ทำไปแล้วได้ประโยชน์อะไรแถมต่อท้ายด้วยการแจ้งความดำเนินคดีทางกฎหมายใครจะเป็นตัวแทนวัดใครจะเป็นหลานใครใครจะสร้างภาพขายข่าวก็เป็นเพียงถือโอกาสมาสร้างตนเองให้คนรู้จักอันอาจจะเกิดจากมีเหตุผลบางอย่างแต่นั่นก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นสำคัญกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเรียกว่าทะเลาะกันแล้วได้อะไรการสร้างองค์พระพุทธชินราชถ้าไม่ทำตามระเบียบกระทรวงศึกษาก็ไม่มีโทษทางอาญาแต่ถ้าไม่ถูกต้องเหมาะสมควรขออนุญาตการสร้างให้ถูกต้องหรือไปทำเรื่องขออนุญาตตามประกาศกระทรวงศึกษาก็จบเรื่องปัญหาที่ควรแก้ก็คือคดีที่เหล่ายูทูบเบอร์ถูกแจ้งความดำเนินคดีเป็น10 คนควรไปคัดค้านต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ให้โอนคดีจากสถานที่เกิดเหตุมายังกรุงเทพเพราะเป็นคดีบุกรุกป่าพื้นที่เล็กน้อยการตัดไม้ห่วงห้ามก็เพียง1 ต้นไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่หรือมีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังจึงไม่ควรย้ายคดีมากรุงเทพซึ่งทนายชี้แนะไปหลายรอบปรากฏว่าไม่มีใครใส่ใจจนเมื่อวันที่3 มีนาคม 2564ข่าวว่ากำลังจะมีการโอนคดีมากรุงเทพแล้วถ้าโอนคดีมายังกรุงเทพอะไรจะเกิดกับยูทูบเบอร์ที่มีรายชื่อเป็น10 คนค่าใช้จ่ายค่าทนายมีใครอาสาช่วยอาสาออกเงินไหมแถมมีข่าวว่าทนายที่เข้ามาทุกคนก็มีเงื่อนไขคนนั้นทำคดีนี้คนนี้ทำคดีคนนั้นไม่ทำให้คนนี้ใครจะทำให้ใครก็ขึ้นอยู่กับการตกลงพูดคุย
ดังนั้นจึงเป็นสิทธิเสรีภาพที่ไม่อาจต่อว่าใครได้ทั้งนั้น สมมติว่าถ้าทนายท่านนี้บอกจะทำให้คนอื่นด้วย แต่คนอื่นตอบกลับมาว่าเขามีทนายแล้ว เท่ากับถูกตอกหน้ากลับ เสียผู้เสียคนได้ อย่าลืมว่าพวกยูทูบเบอร์ที่โดนหางเล่หากินไปวันๆไม่ได้มีรายได้มากมายอะไร ถ้าต้องมาต่อสู้คดีที่กรุงเทพไม่ขายตัวก็ขายบ้าน ไม่ขายบ้านก็ขายนา ไม่ขายนาก็ขายลูกเมีย ชิบหายมาเยือนแน่นอน เอาเป็นว่าใครที่มีคนรอบข้าง น่าจะออกมาพูดอะไรบ้างว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างไร ถ้านิ่งเฉยอย่างเดียวก็เสียแนวร่วมไปเรื่อยๆแถมบางอย่างไม่ควรโพสต์แต่กับโพสต์ทำนองท้าทาย ผลเป็นอย่างที่ทนายเคยเตือนไว้ ฝ่ายตรงข้ามโยนคดีให้อีกหลายคดี ทนายไม่ใช่ FC หรือใครข้างใครที่ออกมาช่วยออกมาเตือน เพราะเห็นว่าคดีน้องชมพู่เขาบริสุทธิ์เลยเดินหลงทางเข้ามาในวังวนแห่งความขัดแย้ง ถ้าทนายไม่ใช่สายฮาร์ดคอร์เป็นทนายสายประนีประนอม เป็นทนายมานานไม่อยากให้ใครถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลย แต่ถ้าใครไม่เชื่ออยากจะลองก็ลองดู ท้ายสุดความชิบหายมาเยือนแน่นอน สุภาษิตกฎหมายเขาเขียนไว้ว่าถ้าไม่มีเงินไม่มีพวกก็ไม่มีเรื่อง ถ้าไม่มีเงื่อนไขเหล่านี้อย่าหาเรื่องดีกว่าข่าว FC ซ้อคนดังแห่งจันทบุรีถอยไม่ถอยเปล่ากระทืบซ้ำก่อนจาก นั่นเป็นแค่คนแรกๆที่เผยตัวออกมา เชื่อว่าจะมี FC จะตามซ้อออกมาในลักษณะนี้อีกไม่น้อย เมื่อถึงจุดหมดคนหนุนหมดช่องทางทำมาหากิน แม้จะมี FC เป็นแสนเป็นล้านก็ช่วยอะไรไม่ได้ เอาเป็นว่าใครบางคนถ้าพูดหรือเขียนอะไรออกมาแล้วมีปัญหาตามมาก็ควรนิ่งๆไว้ คนเราอยู่นิ่งไม่ใช่อยู่เฉยๆอยู่เฉยไม่ใช่อยู่อย่างคนแพ้ คนแพ้วันนี้อาจจะชนะวันหน้า แต่ถ้าหลบหลายๆด้านอีกไม่นานก็หมดทุกอย่าง ไม่เชื่อคอยดูกัน นี่เป็นการเขียนเตือนจากทนาย โดยได้รับการร้องขอจากผู้ใหญ่ ด้วยความหวังดีและเห็นใจ ไม่อยากให้บาดเจ็บลึกไปกว่านี้ แพ้บางครั้งก็เป็นพระ ชนะบางทีก็เป็นมารอย่าลืมนะ เริ่มต้นแห่งเกียรติยศชื่อเสียงก็มาจากถูกใครดูหมิ่น เห็นถึงความยากจน จนคนเกิดความสงสาร เข้าไปเป็นกำลังใจเป็น FC แต่วันนี้เป็นคนสำคัญที่ใครแตะไม่ได้ เมื่อวันเวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนใจคนเปลี่ยน จากพระเอกจะกลายเป็นผู้ร้ายแล้วหยุดเถอะก่อนสายอย่าหาเรื่องมาใส่ตัวอีกเลย แล้วหันมาช่วยคนข้างตัวยูทูบเบอร์กันดีกว่า ส่วนเรื่องของย่าชีไม่ต้องห่วงว่างๆจะเขียนถึง เมื่อวานทนายพูดผ่านช่อง YouTube และมาอ่านบทความนี้ เห็นว่าการพูดการเขียนคนละแนวเลย สรุปพูดไม่ลึกซึ้งกว่าเขียนครับ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลวันศุกร์ที่ 5 มีนาคม 2565